ประโยคคำพูดที่คุณหัดบอกกับตัวเองบ่อยๆ 1. ฉันทำได้เวลาที่ควรใช้คือเวลาที่เจอปัญหาหรืองานใหม่ๆที่ถูกมอบหมายซึ่งดูเป็นเรื่องใหม่สำหรับคุณ 2. ฉันผิดเองเวลาที่ควรใช้คือเวลาที่เกิดปัญหาขึ้นมีความผิดพลาดกับงานที่ทำ 3. เราจะทำอะไรได้อีกเวลาที่ควรใช้ทำงานสำเร็จแต่ก็ยังมีเวลาเหลือให้ปรับปรุงหรือแก้ไขเมื่อคุณเริ่มรู้สึกว่าตัวเองมีเวลาว่างมากขึ้น 4. แล้วไงเวลาที่ควรใช้เมื่อคุณรู้สึกว่าตัวเองมีข้อแก้ตัวต่างๆมาให้ทำในสิ่งที่ไม่ดีหรือสิ่งที่มีประโยชน์กับชีวิตคุณ 5. ก้าวต่อไปคืออะไรเวลาที่ควรใช้เมื่อคุณทำบางสิ่งบางอย่างเสร็จแล้วหรือคุณทำอะไรบางอย่างจนเริ่มเกิดความเคยชินมากเกินไป 6. ไม่เป็นไรนะเวลาที่ควรใช้เวลาที่คุณรู้สึกผิดกับอะไรบางอย่างเรื่องจนท้อหรืออยากเลิกทำงานนั้นๆ 7. เราไม่ได้อยู่คนเดียวเวลาที่ควรใช้เวลาที่ทำให้คุณรู้สึกท้อแท้มากๆและรู้สึกว่ารอบตัวไม่รู้จะหันไปหาใคร